วัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาดูรายละเอียดของพระรอดกรุวัดมหาวันจังหวัดลำพูนพิมพ์ใหญ่ว่ามีรายละเอียดของเนื้อหาพิมพ์ทรงนะครับความเก่าดูอย่างไรก่อนอื่นนะครับอยากให้เพื่อนๆดูหนังสือพระเบญจภาคีนะครับที่ลงรายละเอียดของพระรอดไว้นะครับเรามาดูด้วยกันนะครับนี่ครับพระรอดกรุวัดมหาวันพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ทรงนะครับพิมพ์ทรงลองดูนะครับที่บอกว่าโพแท่งพระรอดเนี่ยใบโพจะเป็นแท่งคำว่าเป็นแท่งเนี่ยนะครับบางคนเข้าใจผิดคิดว่าแต่ละใบเนี่ยเป็นแท่งจริงๆแล้วนะครับ ความหมายของท่านผู้รู้ได้บอกว่าโพแท่งคือแนวของโพเนี่ยจะเป็นแท่งนะครับจะเป็นแท่งนะครับสังเกตดูนะครับเป็นแท่งตรงเลยเหมือนอิฐก่อขึ้นไปเลยนะครับเหมือนอิฐก่อขึ้นไปเลยนะครับดูหลายๆองค์นะครับนี่ครับจะเห็นเป็นแท่งนะครับจะเห็นเป็นแท่งเลยครับนี่โพแท่งแบบนี้นะครับนี่ครับพระรอดกุวัดมหาวันพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อดินนะครับและเอกลักษณ์ของพิมพ์ใหญ่นะครับเอกลักษณ์ของพระพิมพ์ใหญ่นะครับมีด้วยกันอยู่หลายส่วนด้วยกันนะครับที่เรารู้กันดีอยู่แล้วก็คือนะครับมีเส้นแตกที่พระกันนะครับหรือใบหูนะครับ1 2ก็คือเส้นน้ำตกนะครับเส้นน้ำตกตรงแรกก็มี1เส้นแบ่งเป็น2เส้นแล้วก็แตกเป็น3เส้นที่เรียกว่า3ซ่านะครับอย่างที่3ก็คือฐานของพระรอดนะครับจะมีด้วยกัน4ชั้นนะครับฐานพระรอดจะมีด้วยกัน4ชั้นนะครับฐานชั้นแรกฐานบนสุดนะครับ1 2 3กับ4เนี่ยนะครับจะเป็นชั้นที่เกือบจะติดกันนะครับแต่ก็จะมีส่วนแยกอยู่ก็4ชั้นนะครับถ้าเราพบพระรอดนะครับแม้ว่าจะอยู่ครึ่งล่างเราก็รู้ได้ว่าเป็นพระรอดพิมพ์ใหญ่ก็คือ1 2 3 4นะครับแล้วก็มีเส้นแตกนะครับเส้นน้ำตก3ซ่าอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับถ้าพบส่วนบนก็ดูที่เส้นแตกใบหูเฉียงลงทะลุก้านโพลงมาถึงด้านนอกเลยนะครับดูดีๆนะครับก่อนที่เราจะดูองค์จริงกันนะครับ1 2 3 4นะครับรอบพิมพ์ใหญ่มีเส้นนะครับน้ำตกลงมานะครับเส้นแตกใบหูนะครับนี่ครับโพแท่งครับโพเป็นแท่งนะครับโพเป็นแท่งนะครับฐานนะครับก้นพับนะครับก้นพับถ้าองค์ไหนที่หยิบผู้สร้างนะครับหยิบพระออกจากพิมพ์แรงนะครับบีบใบแรงนะครับฐานตรงส่วนนี้ก็จะโค้งนิดๆไปตามรอยบีบนะครับไปตามรอยบีบสังเกตดูได้นะครับบางองค์ก็เป็นบางองค์ก็ไม่เป็นอยู่ที่กรรมวิธีการสร้างพระนะครับเนี่ยนะฐาน1 2 3 4นะครับเส้นน้ำตกนะครับ1เส้นแตกมาเป็น2เส้นแล้วก็3เส้นเรียกว่า3ซ่าครับพระรอดก็จะมีเนื้อหาอยู่หลายสีด้วยกันนะครับ4-5 สีนะครับเนี่ยสีขาวนะครับว่าสีเขียวคาบเหลืองนะครับองค์นี้เขียวคาบเหลืองนะครับสีเขียวนะครับสีพิกุลนะครับนี่เขียวนะครับเส้นแตกของพระรอดเนี่ยนะครับถ้าสังเกตดูดีๆองค์ไหนที่ปีกกว้างๆนะครับเนื้อปีกกว้างๆไม่หักไม่บินนะครับสังเกตว่าเนี่ยจะทะลุออกมาถึงด้านนอกเลยนะครับเห็นไหมฮะบางองค์โดนบีบ
ตอนสร้างพระก็จะเป็นรอยบีบไปนะครับแต่ว่าพระรอดมีปีกนะครับพระรอดมีปีกทุกองค์นะครับนี่ด้านข้างพระนะครับกลุ่มโพฝั่งขวาพระเนี่ยนะครับแม่พิมพ์เขาจะลึกกว่าทางด้านฝั่งซ้ายนะครับแต่ด้านฝั่งซ้ายเห็นไหมฮะก็จะมีรอยยกพิมพ์ตรงส่วนนี้จะโค้งน้อยๆนะครับตรงโค้งน้อยๆนะฮะนี่สามซ่าจะเอียงไปทางด้านซ้ายพระหน่อยนะครับภาพชัดมากนะครับนี่ครับใบหูของพระรอดที่จะไม่ค่อยได้เห็นกันนะครับจะเป็นลักษณะเหมือนหูคนเลยนะครับแล้วตรงลงมาแล้วตวัดขึ้นเป็นขอเบ็ดนะครับซอกแขนด้านในก็จะมีเส้นแตกนะฮะใบหูฝั่งซ้ายพระหูฝั่งซ้ายพระเห็นไหมฮะหูฝั่งซ้ายพระเส้นแตกนะฮะละเอียดนะครับดูไว้นะครับนี่ฐานพระทิพย์มีอันนี้ติดบางมากฐานพระทิพย์นะครับสามซ่าก็จะเอียงไปทางด้านซ้ายนิดๆนะครับนี่เราดูรูปก่อนแล้วมาดูองค์จริงทีหลังนะครับนี่เนื้อเขียวเนื้อแกร่งเลยครับเห็นไหมฮะกลุ่มโพฝั่งขวาพระเนี่ยจะลึกเนี่ยระยะความลึกช่วงนี้นี่คือส่วนที่อยู่ในแม่พิมพ์นะครับส่วนที่อยู่ในแม่พิมพ์ตั้งแต่ตรงส่วนนี้ลึกลงไปนะครับอันนี้เป็นส่วนที่เนื้อด้านนอกเนื้อเกินนะครับเวลากดพิมพ์ลงมานะครับลักษณะเส้นจีวรที่พาดมาฝั่งนี้นะครับเส้นจีวรนะครับจะสูงกว่าอกน้อยเล็กน้อยนะครับแนวพักกันใบหูนะครับก็จะเท่ากับแขนแต่ว่าต่ำกว่าหัวไหล่นะครับดูไว้นะครับที่ด้านข้างพิมพ์ทรงนี้ใบหูนะฮะมีลักษณะเป็นร่องเป็นหลุมนะครับโค้งบนหูคนนะครับต่ำกว่าหัวไหล่แต่จะเท่ากับส่วนแขนหัวไหล่นี้จะนูนขึ้นมานะครับฝั่งนี้ก็จะกลุ่มโพนี่ก็จะตื้นกว่าฝั่งนี้นะครับฝั่งขวาฝั่งซ้ายนี่จะตื้นเห็นไหมฮะรอยครูดยกพิมพ์จะปรากฏส่วนมากจะอยู่ฝั่งนี้นะครับจะเป็นรอยครูดนะฮะรอยครูดคือรอยยกพิมพ์ขึ้นไปแล้วก็จะโค้งนะครับโค้งขึ้นเป็นแนวยกแบบนี้นี่ฮะเป็นแนวยกขึ้นไปจากฐานที่ขึ้นไปนะครับแล้วรอยครูดบริเวณใบหน้าก็จะปรากฏนะฮะแก้มนะครับนี่บริเวณใต้ฐานนี่สำคัญนะครับทรงนะฮะขึ้นไปแล้วโค้งน้อยๆนะครับแล้วก็ตวัดลงนะครับนี่โอเคนะครับทีนี้ลองมาดูต่อนะครับลองมาดูว่าที่เราดูจากภาพซึ่งเป็นแค่2 มิตินะครับภาพแค่2 มิติเนี่ยนะครับเราได้เห็นอะไรไปบ้างนะครับสิ่งที่ปรากฏอยู่บนพระรอดนะครับดูรายละเอียดนะครับชัดๆส่วนแรกคือรอดพิมพ์ใหญ่เนี่ยนะครับที่เราดูเนี่ยเส้นแตกจากใบหูนะครับแต่ไม่ใช่ติดกับใบหูเลยนะครับจะมีระยะเว้นอยู่นิดเดียวนะครับเว้นอยู่นิดเดียวแล้วลักษณะของเส้นเนี่ยนะครับจะไม่ใช่ขีดตรงๆมาจะมีลักษณะเป็นธรรมชาตินะครับคล้ายๆกับรอยร้าวของปูนนะครับรอยร้าวของปูนนะครับจากแม่พิมพ์นะครับอันนี้จากแม่พิมพ์ครับแล้วตรงส่วนเนี้ยก็จะเลือนหายไปนะครับเป็นเส้นคมเล็กๆนะครับแล้วก็เลือนหายไปแล้วก็มาติดชัดนะครับแล้วก็ทะลุออกไปจนถึงนอกด้านบนของแม่พิมพ์เลยนะครับพอกดออกมาก็จะอยู่ตรงส่วนปีกถ้าพระรอดไหนที่มีปีกก็จะเห็นตรงส่วนนี้เพิ่มขึ้นมานะครับอย่างแรกนะครับอย่างที่2นะครับอย่างที่2ก็คือเส้นน้ำตกนะครับเส้นน้ำตกจะมีลักษณะ
ตรงนะครับจะมีลักษณะตรงลงมานะครับที่เห็นได้ชัดก็จะเริ่มจากบริเวณข้อพับด้านในของศอกนะครับของข้อศอกนะครับแล้วก็แนวดิ่งลงมานะครับจนมาถึงฐานชั้นแรกเนี่ยจะแยกเป็น2เส้นรูปตัว Y นะครับหลังจากนั้นก็จะเป็น3เส้นคือเรียกว่า3ซ่านะครับจะมีลักษณะเอียงน้อยๆนะครับเห็นไหมฮะนี่แล้วก็จะมีเส้นฐานมากั้นอยู่ด้านล่างนะครับลักษณะของใบโพนะครับลักษณะของใบโพที่เป็นแท่งนะครับลักษณะใบโพที่เป็นแท่งทางด้านฝั่งขวาพระเนี่ยเห็นไหมฮะจะเป็นลักษณะเป็นแท่งขึ้นไปเลยสังเกตดูโพใบเนี้ยที่เขาเรียกว่าโพคมขวานนะครับตรงคำว่าคมขวานตรงมุมเนี้ยนะครับก่อนที่จะเป็นปลายแหลมๆเนี่ยจะตรงเลยครับตรงกับแนวของแท่งโพเห็นไหมฮะตรงกับแนวของแท่งโพถ้าดูชัดๆก็จะเป็นแนวนี้นะครับเห็นไหมฮะแนวนี้ส่วนด้านนอกเนี่ยเป็นขอบพิมพ์อยู่แล้วนะครับเป็นขอบของแม่พิมพ์อยู่แล้วนี่คือส่วนนี้คือส่วนของปีกพระรอดนะครับเป็นปีกพระรอดจะคมมากนะครับเนื้อจะแก่งมากต่อมานะครับต่อมาซอกแขนขวาพระนะครับซอกแขนขวาพระก็จะมีลักษณะของเส้นแตกขนานไปกับแขนนะครับนี่เขาจะแบ่งเป็น2ช่วงนะครับมีช่วงบนนะครับช่วงบนนี่คมชัดนะครับแล้วก็จะเว้นช่วงข้อศอกแล้วก็มาติดที่ช่วงท่อนแขนด้านล่างอีกทีหนึ่งเนี่ยตรงช่วงนี้นะครับเรียกว่าเส้นแตกข้างแขนนะครับต่อมานะครับดูที่ใบหน้าของท่านนะครับใบหน้าพระพักตร์ของท่านนะครับบริเวณพระเนตรนะครับดวงตา2ข้างเนี่ยนะครับจะมีลักษณะเป็นสามเหลี่ยมนะครับเป็นสามเหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับทั้ง2ข้างแล้วก็ตั้งทางพระเนตรด้านขวาพระเนี่ยนะครับจะมีการยุบหรือว่าเวลายกพิมพ์เนี่ยเนื้อเขาจะหลุดออกมานะครับเพราะว่าพระพักตร์ของพระรอดเนี่ยจะเอียงไปทางด้านฝั่งขวามือของท่านนะครับเล็กน้อยเวลายกพระเนี่ยดวงพระเนตรเนี่ยก็จะถูกครูดขึ้นไปนะครับสังเกตดูแล้วบริเวณหัวตาขวานะครับจะมีเนื้อเกินติดกับพระโขนงนะครับทั่วไปนะครับคล้ายๆกันทั้งหมดทุกองค์นะครับมาจากแม่พิมพ์นะครับต่อมานะครับบริเวณในส่วนของพระนาภีหรือสะดือนะครับสะดือของพระรอดพิมพ์ใหญ่นะครับจะเป็นแอ่งแบบถาดหรือว่าเป็นแอ่งหลุมขนมครกนะครับแต่ว่าบริเวณส่วนของฝั่งขวาเนี่ยเขาจะมีเนื้อเกินนะครับจะมีเนื้อเกินสูงกว่าฝั่งซ้ายตรงนี้จะมีเนื้อเกินสูงกว่าฝั่งซ้ายครับลองมาดูนะครับขออนุญาตชัดหน่อยแต่แบบนี้จะเห็นชัดนะครับนะครับนะจะมีเนื้อเกินตรงนี้นะครับนูนขึ้นมาฝั่งซ้ายนี่จะต่ำลงไปนะครับแล้วก็ที่ผมบอกว่าเส้นแตกนะครับเส้นแตกเนี่ยจะเริ่มจากบริเวณของข้อพับแขนซ้ายด้านในนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเริ่มตั้งแต่ใบหูเลยครับถ้าดูดีๆนะครับไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวดูจากกล้องนะครับจะเป็นเส้นนี้เนี่ยวิ่งมาจากด้านบนใบหูแล้วลึกลงมาตรงลงมาถึงข้อแขนนะครับข้อกล้องน่าจะเห็นได้ชัดเจนนะครับมาดูกันเลยนะครับครับเห็นไหมฮะเส้นเล็กมากเส้นเล็กมากวิ่งลงมาเขาพับแขนเห็นไหมฮะลงไปด้านล่างจุดตายของพระรอดคือใบหูนะครับใบหูพักกันนะครับใบหูหรือพักกันนะครับจะมีลักษณะเหมือนกับใบหูของคนเลยนะครับเห็นไหมฮะนี่ชัดๆนะครับจะมีหลุมมีขอบนะครับมีขอบมีหลุมเห็นไหมฮะแล้วก็มีปลายที่
เฉียงขึ้นคมๆแนวของพักกันแนวของเส้นเฉียงเนี่ยจะตรงกับร่องของพานาสิกหรือว่าจมูกนะครับดูดีๆนะครับนี่นะครับเส้นนี้นะครับจะต้องตรงกับพานาสิกขอบจมูกนะครับตรงกันเลยของเก๊เนี่ย1คือไม่มี2ถ้ามีก็ขีดการถอดพิมพ์นะพระที่ถอดพิมพ์เนี่ยนะครับพอถอดพิมพ์แล้วตรงนี้จะไม่ติดเพราะว่าเล็กมากเนี่ยปลายไม้จิ้มฟันเล็กมากพอไม่ติดเสร็จปุ๊บเขาก็ไปแต่งพิมพ์องศาก็จะไม่ตรงจะไปทางนี้บ้างจะขึ้นข้างบนบ้างนะครับทีนี้วิธีสังเกตนะครับนี่จะตรงกันนะต่อมานะครับดูในส่วนของเส้นข้างแขนเห็นไหมฮะนี่อย่างนี้ชัดเจนมากนะครับเส้นแตกด้านในนะครับอันนี้ดูตำหนิก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อหาผิวพรรณความเก่าของเนื้อพระเนี่ยดูตรงไหนลองดูนะครับต่อมาเส้นนี้นะครับเส้นนี้สำคัญนะครับเส้นนี้นะครับเส้นนี้สำคัญเส้นด้านบนของฐานนะครับชั้นแรกเนี่ยนะครับลักษณะของเส้นนะครับลักษณะของเส้นดูนะครับพยายามให้ดูชัดที่สุดนะครับด้านบนฐานเนี้ยนะครับเขาจะมีเส้นอยู่1เส้นเป็นเส้นนูนนะครับเป็นเส้นนูนอยู่ด้านบนฐานนะเป็นเส้นนูนมาแล้วก็จะลุกเป็นร่องลงไปอันนี้เป็นตำหนิสำคัญที่พระรอดต้องมีนะครับเส้นบนนี้นะครับเป็นแบบนี้นะครับชัดเลยนะฮะต่อมานะครับอันนี้นะให้ดูในส่วนของเนื้อเกินบริเวณพระนาภีของพระนี่ตรงส่วนนี้จะสูงกว่าฝั่งนี้นะครับเนื้อเกินขึ้นมานะฮะแล้วต่อมานะครับดูนะครับบริเวณกล้ามเนื้อนะครับกับเส้นจีวรนะครับเส้นจีวรเนี่ยนะครับอันนี้กล้ามเนื้อหน้าอกนะครับกับเส้นจีวรที่พาดนะครับตรงนี้จะสูงกว่ากล้ามเนื้อหน้าอกนะครับเส้นจีวรกับเส้นสังคตินะครับความสูงของพระตรงนี้เขาจะชัดเจนนะครับนี่เส้นสังคติจะเป็นแผ่นลงมานะฮะเส้นสังคติเป็นแผ่นแยกระดับกันอยู่ชัดๆนะครับต่อมานะครับตำแหน่งนี้หาดูยากนะครับก็คือบริเวณความสูงที่บอกไปความสูงของใบหูนี่ครับความสูงของใบหูจะเท่ากับท่อนแขนแต่ต่ำกว่าหัวไหล่เห็นไหมฮะคือศิลปะพระของคนโบราณเนี่ยเขาจะมีรายละเอียดที่พิถีพิถันมากนะครับกล้ามเนื้อหัวไหล่ครับจะเหมือนกล้ามเนื้อหัวไหล่ของคนเลยเห็นไหมฮะจะสูงกว่าตำแหน่งของใบหูที่จะต้องเท่ากับท่อนแขนเห็นไหมฮะทั้งสองข้างเลยนะครับเป็นรายละเอียดที่เล็กมากนะครับนี่เทียบกับไม้จิ้มฟันนะครับจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับและกลุ่มโพด้านนี้นะครับเห็นไหมฮะจะตื้นกว่าอีกฝั่งหนึ่งกลุ่มโพตื้นแต่ว่าบริเวณพื้นฝั่งนี้นะครับบริเวณพื้นฝั่งนี้นะครับไม่ชัดนี่บริเวณพื้นฝั่งนี้จะลึกกว่าอีกฝั่งหนึ่งนะครับเม็ดนี้ก็สำคัญนะครับนี่เม็ดนี้ก็สำคัญใบโพมาดูใบโพใบนี้นะครับลักษณะของใบโพใบนี้จุดตาเยอะมากนะครับพระรอดใบโพใบเนี้ยขอบใบเนี่ยเขาจะสูงนะครับขอบใบเขาจะสูง
นี่ตำแหน่งดูนี้จะชัดขอบใบจะสูงแต่ตรงกลางใบเนี่ยจะเป็นแอ่งลงไปเห็นไหมจะเป็นแอ่งลงไปนี่ย้อนกลับมาดูฝั่งนี้ทีนึงเห็นไหมฮะตำแหน่งของใบหูจะสูงเท่ากับท่อนแขนแต่จะต่ำกว่าหัวไหล่ใบหูกับท่อนแขนเท่ากันแต่ต่ำกว่าหัวไหล่นะครับนี่เส้นจีวรจะสูงกว่ากล้ามเนื้ออกของเก๊เนี่ยเท่ากันหมดเลยคือไม่มีความลึกแต่ละระดับของสัดส่วนนะครับแล้วก็กลุ่มโพด้านนี้จะลึกเห็นไหมฮะจะลึกมากลึกกว่าอีกฝั่งหนึ่งอย่างชัดเจนนะครับทีนี้มาดูในส่วนของบริเวณฐานนี่ครับนี่คือรอยธรรมชาติของการสร้างนะครับก็คือการยกพระออกจากพิมพ์เนี่ยเกิดรอยครูดที่เป็นธรรมชาตินะครับนี่เห็นไหมมักจะเกิดขึ้นทางด้านใดด้านหนึ่งและส่วนมากจะเป็นทางด้านฝั่งซ้ายนะครับและส่วนมากจะเป็นทางด้านฝั่งซ้ายนะครับเพราะว่าคนสร้างถนัดขวาเวลายกเนี่ยมันก็จะสะบัดมาทางด้านซ้ายขององค์พระนะครับฝั่งขวาจะไม่ค่อยมีแต่ก็เป็นได้นะครับบางองค์นะครับนี่นะฐานด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นชั้นอย่างชัดเจนนะครับรวมถึงหัวเข่าหน้าตักด้วยนะครับแต่บริเวณรอยคูดของหน้าพระเนี่ยจะเกิดได้เยอะมากนะครับยิ่งมีรอยคูดธรรมชาติเยอะนะครับพระยิ่งดูง่ายนะครับข้อสังเกตอย่างหนึ่งของพระรอดนะครับก็คือถ้าพระรอดองค์ไหนที่บริเวณด้านหน้าหรือว่าแก้มเนี่ยนะครับไม่มีรอยคูดก็เป็นได้แต่พอไม่มีที่หน้าปุ๊บรอยคูดจะไปเกิดที่บริเวณมือฝั่งนี้มันก็เป็นเรื่องแปลกเท่าที่สังเกตมาหลายๆองค์นะครับลองดูเพื่อนๆลองหาแล้วพระดูนะครับดูจากรูปก็ได้นะครับถ้าหน้าไม่มีรอยคูดมือก็จะเป็นรอยคูดแทนความเข้าใจคืออาจจะเกิดจากการยกพระขึ้นมานะครับวิธีการยกพระเนี่ยถ้ายกจากข้างล่างขึ้นไปนะครับมือก็จะไม่คูดแต่แก้มก็จะคูดแทนนึกภาพออกไหมฮะยกปุ๊บเนี่ยตรงเนี้ยแก้มก็จะคูดแทนมือก็จะยกขึ้นตรงๆไม่เป็นไรแต่ถ้ายกตรงๆปุ๊บหน้าก็จะไม่เป็นจะมาเป็นที่มือแทนอันนี้คือก็เรียกว่าเชิงช่างนะครับเทคนิคเชิงช่างเป็นเชิงช่างในการสร้างนะครับดูครับต่อมาดูบริเวณฐานพับนะครับฐานที่เราพับนะครับก้นพับเนี่ยนะครับก็จะเป็นแนวนะครับทุกองค์จะต้องเป็นเหมือนกันเพราะมาจากบล็อกก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับมีเท่านี้นะครับมีอยู่เท่านี้นะครับเป็นบล็อกเป็นแอ่งลงไปเป็นรูปร่างพระนะครับพอกดพิมพ์พระเสร็จปุ๊บนะครับบล็อกก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆตรงส่วนนี้จะเป็นเขาเรียกว่าดูนะครับขอบของพิมพ์จะอยู่ประมาณอย่างเงี้ยเนี่ยเขาจะสร้างแม่พิมพ์เป็นลักษณะคล้ายๆรูปนิ้วนะครับใครนึกภาพรูปนิ้วข้อหนึ่งนะครับแล้วตรงส่วนนี้จะเป็นที่โล่งตรงนี้เป็นขอบของพิมพ์พระพอกดเนื้อไปเนี่ยเวลายกพระเนี่ยเขาจะดันตรงนี้เข้าไปนะครับแล้วจับหลังพระยกขึ้นดึงออกนะฮะจับหลังพระยกขึ้นอย่างนี้นะครับจึงเกิดร่องรอยต่างๆให้เราได้พิจารณานะครับของเก๊เนี่ยทำธรรมชาติแบบนี้ไม่ได้พิมพ์อาจจะใกล้เคียงนะครับพิมพ์อาจจะใกล้เคียงแต่ว่าถ้าของเก๊ก็คือต้องเอาพระแท้แบบนี้ไปถอดพิมพ์เสร็จปุ๊บรายละเอียดต่างๆของแม่พิมพ์เช่นเส้นฐานนะครับเส้นพระทิพย์หรือว่าเส้นน้ำตกหรือร่องรอยพวกนี้มันจะไม่ติดพอไม่ติดเสร็จปุ๊บเขาก็ต้องไปแต่งแม่พิมพ์ใหม่นะครับแต่งแม่พิมพ์ใหม่ทำให้เส้นสายรายละเอียดต่างๆไม่ตรงกับแม่พิมพ์ของเขานะครับหลังจากนั้นก็ยังต้องเอาเนื้อที่กดไปเผาอีกก็ทำให้พระยิ่ง
ยิ่งเล็กลงไปอีกยิ่งไม่ติดอีกนะครับเป็นการถอดครั้งที่2ไปแล้วนะครับพระองค์แรกเนี่ยสร้างมาก็คือเป็นโหมดก็คือเป็นองค์พระสำเร็จจากนั้นก็นำไปกดทำเป็นแม่พิมพ์นะครับหลายๆตัวเพื่อสร้างพระให้ครบตามจำนวนนะครับมันเป็นแบบนั้นนะครับมันเป็นแบบนั้นต่อมาเราจะมาดูเนื้อหานะครับเนื้อหาของพระรอดนะครับว่าความเก่าของเนื้อพระเนี่ยนะครับเป็นอย่างไรนะครับความเก่าของเนื้อพระเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับนี่ครับความเก่าเนี่ยนะครับความเก่าของดินเผาหรือว่าเซรามิกที่แบบมีความแกร่งมากๆเนี่ยจะมีการกร่อนนะครับจะมีการกร่อนทีนี้การกร่อนเนี่ยลักษณะเป็นอย่างไรดูนะครับนี่ฮะการกร่อนของมวลสารของวัตถุนะครับจะเป็นลักษณะการกร่อนที่ส่วนที่มีความอ่อนก็จะหลุดออกไปเป็นธรรมชาติคือแร่หลุดบ้างรอยแร่หลุดรอยกร่อนต่างๆนะครับจากการเวลานะครับเห็นไหมฮะนี่ต้องรอยแบบนี้เห็นไหมนี่คือความเก่าของพระที่เกิดจากการเวลาไม่ใช่เกิดจากคนสร้างร่องรอยแบบนี้คนสร้างไม่ได้นะครับคนสร้างไม่ได้ต้องเป็นความเก่านะครับแม่พิมพ์ก็ทำแบบนี้ไม่ได้นะครับอันนี้ไม่ได้เกิดจากพิมพ์แต่เกิดจากความเก่านะครับดูนะครับมีให้ดูทั่วไปทั้งองค์พระนะครับเนี่ยบริเวณพระเศียรนะครับเห็นไหมฮะเห็นเนื้อหาที่กร่อนไหมถ้าอยากรู้ว่าก่อนยังไงลองไปดูอิฐเก่าๆของเจดีย์นะครับอิฐของเจดีย์เก่าๆนะครับอิฐเดิมดั้งเดิมเนี่ยการกร่อนของหินแกรนิตก็ดีหรือว่าอิฐดินเผาแกร่งๆนะครับเขากร่อนแบบไหนนะครับนี่การกร่อนของพระจะดูความคมนะครับเห็นไหมฮะแหลมปลายพระเกศเนี่ยจะแหลมเห็นไหมฮะแหลมมากนะครับแบบเนี้ยพระถอดพิมพ์ทำไม่ได้พระแกะพิมพ์ขึ้นมาใหม่ก็จะเกิดความผิดเพี้ยนของแม่พิมพ์พระรอดเนี่ยพระเกศก็จะเป็นลักษณะที่เอียงไปทางด้านขวาพระนะครับพระเกศทางด้านซ้ายพระเนี่ยจะอมๆหน่อยทางขวาเนี่ยก็จะบางกว่าเห็นไหมฮะนี่ครับส่วนแร่ดอกมะขามนะครับก็จะมีปะปลายทั่วไปบริเวณจุดสัมผัสนะครับนี่จะขึ้นบริเวณจุดสัมผัสสวยงามนะครับสีแดงจุดแดงพวกนี้เขาเรียกว่าเป็นแร่ดอกมะขามนี่คือผิวพระเก่านะครับดูนะครับการกร่อนนะครับการหลุดของแร่นะครับนี่ครับเนื้อหาพระที่มีความเก่าเป็นพระกรุที่เก่าที่สุดนะครับเป็นพระกรุที่เก่าที่สุดส่วนแน่นอนว่าดินเผาเนี่ยก็จะต้องปรากฏราดำนะครับเนี่ยราดำตามซอกพระเนี่ยนะครับเป็นเรื่องปกติถ้าเป็นพระเนื้อสีขาวก็จะราดำเห็นชัดเจนแบบนี้นะครับถ้าเป็นสีเขียวก็จะออกเป็นค่าเป็นสีเหลืองนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับนี่ตำหนิในพิมพ์ต่างๆนะครับเห็นไหมฮะเส้นสายต่างๆเคยบอกไว้ในคลิปก่อนแล้วนะครับอันนี้มาดูเนื้อพระเก่าว่าเป็นอย่างไรครับนี่จุดสัมผัสก็จะหนึบนุ่มนะครับจุดสัมผัสนี้จะหนึบนุ่มครับดูรอยคูดนะครับเป็นธรรมชาตินะครับตำแหน่งรอยคูดเนี่ยเกิดจากธรรมชาติ แล้วร่องรอยของการคูดเห็นไหมฮะมันจะไม่ใช่เส้นที่เท่ากันหมดจะมีเส้นเล็กบ้างเส้นใหญ่บ้างปรากฏอยู่ทั่วไปนี่ครับเส้นนะครับเส้นข้างหูนะครับจะไม่ติดใบหูนะครับเห็นไหมฮะจะห่างกันเห็นไหมฮะต่อมาก็จะติดชัดแล้วก็
บีแบนลงไปแล้วค่อยมาคมชัดอีกทีหนึ่งไปถึงใบโพเลยนะฮะชัดมากนะครับชัดมากเป็นผมว่าเป็นพระที่ดูง่ายที่สุดเพียงแต่ว่าหาพระมาดูหาพระแท้ๆมาดูได้ยากนะครับเนี่ยรอยคูดพิมพ์นะครับรอยก่อนต่างๆส่วนผิวนวลกุเห็นไหมฮะดูตามซอกเห็นไหมฮะพระลงกุมาจะต้องมีคราบนวลกุนะครับมีไขนวลดินเห็นไหมฮะบริเวณสัมผัสก็จะหนึบนุ่มแต่ว่าบริเวณตามซอกเนี่ยก็จะมีไขกุนวลดินนะครับเคลือบอยู่นี่เห็นไหมฮะจุดตายเลยครับพระรอดต้องดูพักกันเลยดูใบหูเป็นหลักของเก๊ทำไม่ได้ไม่มีทางเลยครับไม่เหมือนแน่นอนนะครับนี่ครับไม่ได้หาดูง่ายๆนะครับกลุ่มโพฝั่งซ้ายนะครับนี่เม็ดโพเม็ดนี้นี่2 เม็ดนี้เล็กมากแทบมองไม่เห็นเลยนะครับเส้นน้ำตกเส้นใต้ฐานเนี่ยเขาจะชิดข้างล่างนะครับดูนะฮะเขาจะชิดฝั่งล่างหมายความว่าอยู่ชิดขอบล่างไม่ชิดขอบบนจะห่างนะครับของเกจจะอยู่ตรงกลางก็มีชิดบนก็มีแต่นั้นไม่ใช่นะครับต้องชิดล่างชิดฐานล่างนะครับลักษณะของเส้นนะแล้วก็บริเวณนี้จะถูกบีบโดยคนทำนะคนสร้างเขาจะบีบเข้าไปหน่อยโค้งนิดเดียวที่ตรงเลยก็มีนะครับที่ตรงเลยตรงนี้ก็จะกว้างหน่อยตรงนี้ก็จะหนานิดนึงเนื้อก็จะเยอะนิดนึงแต่ถ้าเนื้อโดนบีบไปเนี่ยตรงนี้ก็จะโค้งรับน้อยๆอันนี้เป็นปกติของพระนะครับสวยนะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆก็ได้ดูพระรอดนะครับนี่ก็โชคดีที่เขาให้ยืมมาดูนะครับก็จะเป็นพระที่หาดูได้ยากนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับโชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับสวัสดีครับ